สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องรวรรณนาค่ะวันนี้จะมาสานกระเป๋าใบเล็กน่ารักกันนะคะขนาดของกระเป๋าใบนี้นะคะก็อยู่ที่11คูณ9สูง22เซนติเมตรค่ะวัสดุและอุปกรณ์ในการทำเส้นพลาสติกชุดที่1เป็นเส้นขนาด12มิลลิเมตรแบบใสจำนวน9เส้นความยาวอยู่ที่80เซนติเมตรค่ะ เส้นพลาสติกจุดที่2เป็นเส้นขนาด12มิลลิเมตรแบบใสจำนวน7เส้นความยาวอยู่ที่85เซนติเมตรค่ะเส้นพลาสติกจุดที่3เป็นเส้นขนาด12มิลลิเมตรประกอบด้วยเส้นสีม่วงเข้มและสีม่วงอ่อนสีละ5เส้นสีชมพูและสีเหลืองอ่อนสีละ4เส้นความยาวอยู่ที่65เซนติเมตรค่ะ สายยางทำสายกระเป๋าขนาด8คูณ9มิลลิเมตรความยาวของสายยาง45เซนติเมตรจำนวน2เส้นค่ะหมุดตอกสายกระเป๋าหัวหมุดขนาด8มิลลิเมตรขาหมุดยาว10มิลลิเมตรจำนวน8คู่ค่ะเหล็กเจาะรูขนาด3มิลลิเมตรเหล็กครอบตอกหมุดเบอร์8เขียงรองเจาะรูค้อนกระดาษกาวกิ๊บหนีบผ้าและกรรไกรค่ะวิธีการทำอันดับแรกให้นำเส้นพลาสติกชุดที่1มาวางเรียงกันไว้แบบนี้นะคะแล้วก็ให้นำเส้นพลาสติกชุดที่2มาสานค่ะวิธีการสานก็ให้ยกข้ามทีละ1เส้นนะคะ เมื่อสานเส้นชุดที่2ครบหมดทุกเส้นแล้วก็ให้จัดเส้นให้ชิดกันค่ะแล้วก็จัดปลายเส้นทั้ง2ด้านให้มีความยาวเท่ากันนะคะจากนั้นให้นำกระดาษกาวมาติดไว้แบบนี้ค่ะต่อไปก็ให้นำเส้นพลาสติกจุดที่3มาสานนะคะวิธีการสานก็ให้ยกข้ามทีละ1เส้นค่ะเราจะสานเส้นสีม่วงเข้มตามด้วยสีม่วงอ่อนสีชมพูแล้วก็สีเหลืองอ่อนนะคะ สารเส้นชุดที่3ครบหมดทุกเส้นแล้วก็ให้จัดเส้นให้ชิดกันค่ะแล้วก็ให้พับล็อกเส้นไว้แบบนี้ด้วยนะคะนำกิ๊บหนีบผ้ามาหนีบไว้ค่ะต่อไปเราก็จะไปสานเส้นด้านข้างกันนะคะวิธีการสานก็ให้ยกข้ามทีละ1เส้นค่ะเริ่มจากเส้นนี้นะคะให้สานไปทางด้านซ้ายมือค่ะ
สานเสร็จแล้ว1ด้านนะคะ ต่อไปก็ให้ดึงจัดทรงให้สวยงามเลยค่ะ เริ่มจากเส้นแนวตั้งก่อนนะคะ ไล่ดึงไปทีละเส้นค่ะ เพื่อให้เส้นแนวนอนชิดกัน เส้นที่อยู่หลังเส้นสีเหลืองอ่อนเส้นบนสุดให้พับเก็บลงมาแบบนี้หมดทุกเส้นเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะไปดึงเส้นแนวนอนกันค่ะ ปลายเส้นอีกด้านหนึ่งให้พับล็อกไว้แบบนี้นะคะ เวลาเราดึงเส้นจะได้ไม่เลื่อนหลุดออกจากที่ค่ะ ดึงเส้นเสร็จแล้วต่อไปก็ให้บีบก้นกระเป๋าแล้วก็มุมด้านข้างกระเป๋านะคะ เสร็จแล้วนะคะ1ด้าน ด้านที่เหลือก็ให้ทำในลักษณะเดียวกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็สานครบหมดทุกด้านแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาเชื่อมทั้ง2ฝั่งให้ติดกันค่ะ โดยให้สอดเส้นไปตามช่องแบบนี้นะคะ เส้นที่เราพับล็อกไว้ก่อนหน้านี้ก็ให้แกะออกก่อนนะคะ แล้วก็ให้สอดเส้นไปตามช่องแบบนี้เลยค่ะสอดครบหมดทุกเส้นแล้วต่อไปก็ให้ดึงจัดทรงให้สวยงามเลยค่ะ
ดึงเส้นเสร็จแล้วก็ให้บีบก้นกระเป๋าแล้วก็มุมด้านข้างกระเป๋าค่ะเสร็จแล้วก็ให้สอดเส้นเพิ่มไปอีกนะคะปลายเส้นที่เหลือก็ให้ใช้กรรไกรตัดออกเลยค่ะต่อไปเราก็จะมาเก็บเส้นบริเวณขอบปากกระเป๋ากันนะคะโดยให้ตัดเส้นพลาสติกสีเหลืองอ่อนความยาวอยู่ที่60เซนติเมตรมาจำนวน2เส้นค่ะเส้นที่1ให้สอดเข้าไปใต้ช่องของเส้นที่เราพับเก็บลงมาแบบนี้นะคะเส้นที่2ให้วางประกบเส้นด้านบนไว้ค่ะแล้วก็พับเก็บเส้นที่เหลือลงมาหมดทุกเส้นเลยนะคะเก็บลงมาครบหมดทุกเส้นแล้วเส้นที่เหลือก็ให้ใช้กรรไกรตัดออกเลยนะคะ ทำตัวกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็จะมากำหนดจุดที่เราจะเจาะรูเพื่อตอกหมุดใส่สายกระเป๋ากันนะคะโดยให้นับจากเส้นด้านข้างเข้ามา2เส้นค่ะจุดที่เราจะเจาะรูให้วัดจากขอบด้านบนลงมา 0.5 เซนติเมตรค่ะระยะห่างระหว่างรูก็อยู่ที่2เซนติเมตรนะคะตัวกระเป๋าเราจะใช้หัวแรงบัดกรีในการเจาะรูค่ะเพื่อป้องกันการแตกของเส้นนะคะสายกระเป๋าจุดที่เราจะเจาะรูให้วัดจากขอบสายยางเข้ามา 0.5 เซนติเมตรค่ะ
ระยะห่างระหว่างรูก็อยู่ที่2เซนติเมตรนะคะสายกระเป๋าเราจะใช้เหล็กเจาะรูในการเจาะค่ะเมื่อเจาะรูเสร็จแล้วก็ให้นำขาหมุดใส่เข้าไปตรงรูที่เราเจาะไว้เลยนะคะเส้นพลาสติกที่เราใช้สานสายกระเป๋าใช้ความยาวอยู่ที่160เซนติเมตรค่ะส่วนวิธีการสานสายกระเป๋าเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะสามารถคลิกเข้าไปรับชมได้เลยค่ะนำขาหมุดใส่เข้าไปตรงรูที่เราเจาะไว้บนตัวกระเป๋าเลยนะคะนำหัวหมุดมาวางประกบด้านบนแล้วก็ตอกให้แน่นเลยนะคะเส้นที่อยู่ด้านในก็ให้ใช้กรรไกรตัดออกเลยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกระเป๋าของเราในวันนี้ค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube อรวรรณนานากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ